คุณคิดว่าแค่คำขอโทษเนี่ยมันพอหรือเปล่าผมทราบดีครับว่าผมผิดแล้วก็ไม่มีอะไรจะชดเชยให้ครอบครัวของท่านได้เลยแต่เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวผมเองก็ยังครอบครัวคุณก็ไหนบอกเลิกกับเขาไปแล้วไม่ใช่หรอถ้าหากว่ารู้ตัวว่าผิดแบบนี้ก็น่าจะแสดงความรับผิดชอบมาบ้างไม่ใช่มูแต่อ้างโน่นอ้างนี่พ่อคะอย่าโทษดินเขาเลยนะคะหนูบอกพ่อแล้วไงคะว่าตอนนี้ดินเขามีเรื่องไม่สบายใจหลายอย่างหนูไม่อยากเอาปัญหาไปให้เขาค่ะมันก็ไม่สบายใจด้วยกันทุกคนนั่นแหละมีเขาคนเดียวหรือไงที่เจอปัญหาถ้ายอมรับว่าตัวเองผิดก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายเราต้องเจอปัญหาฝ่ายเดียวอยู่แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนเนี่ยถ้าไม่รู้ผมจะบอกให้นะตอนนี้การแต่งงานของคุณไม่ใช่ช้อยส์แต่มันคือความรับผิดชอบในฐานะลูกผู้ชายเข้าใจฉันพ่อขอบคุณนะคะที่ยอมช่วยเฟรมไม่ต้องมาขอบคุณเลยเราก็รู้ว่าพ่อไม่เต็มใจนี่ถ้าไม่เป็นเพราะว่าเราทำท่าจะเป็นจะตายเนี่ยยังไงพ่อก็ไม่บากหน้าไปคุยกับหน้าตัวเมียนั้นเด็ดขาดเขาชื่อดินค่ะพ่อเผื่อพ่อจะจำชื่อว่าที่ลูกเขยตัวเองไม่ได้ตั้งแต่ที่เราไปคุยกับคุณพ่อเนี่ยทุกอย่างก็ดูอึดอัดไปหมดเป็นเห็นนะคะว่าคุณเนี่ยก็ไม่ได้ยิ้มอีกเลยหลังจากวันนั้นอะแต่เอาจริงๆหลังจากวันนั้นเนี่ยเอ็มก็กลับไปคุยกับคุณพ่อนะคะไปขอให้ท่านเลื่อนงานแต่งออกไปอะแต่ท่านก็ไม่ใจอ่อนเลยค่ะแถมยังท่านทำขนาดนั้นเลยเหรอช่างเถอะค่ะเพลมคิดอยู่แล้วแหละว่าต้องโดนแบบนั้นอะจริงๆมันน้อยไปด้วยซ้ำนะคะกับชื่อเสียงที่ท่านต้องเสียไปโอเคค่ะเดี๋ยวเฟรมจะกลับไปคุยกับคุณพ่ออีกรอบไม่ต้องแล้วเฟรมเดี๋ยวท่านก็ไม่พอใจคุณอีกอะมันก็ดีกว่าที่เราต้องมานั่งอึดอัดกันแบบนี้นะที่สำคัญเลยเฟรมยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้เห็นรอยยิ้มของคุณอีกคุณรักพวกผมมากพอแล้วเฟรมครั้งต่อไปให้ผมทำเพื่อคุณบ้างนะแปลว่าเราจะเดินหน้าต่อเหรอคะโอ้ยขอบคุณนะพี่รักที่สุดในโลกเลยอ่ะขอบคุณนะคะ